ท่ามกลางความเบื้องว้างของทะเลทรายสีแดงฉานในใจกลางทวีปออสเตรเลียที่ซึ่งดูเหมือนการเวลาจะหยุดนิ่งมานานนับล้านปีใต้ผืนดินที่แห้งแล้งและเงียบงันนี้กลับซ่อนความลับอันยิ่งใหญ่ของการกำเนิดโลกและการอยู่รอดของมนุษยชาติในอนาคตนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเคอร์ตินได้ค้นพบร่องรอยทางธรณีวิทยาที่หาได้ยากนั่นคือหินโบราณซึ่งบันทึกเหตุการณ์รุนแรงเมื่อครั้งแผ่นดินไหวสะเทือนจนฉีกมหาทวีปออกจากกันเมื่อ800ล้านปีก่อนแต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าประวัติศาสตร์คือสิ่งที่ติดขึ้นมากับรอยแยกนั้นมันคือแร่ธาตุหายากที่จะกลายเป็นกุญแจดอกสำคัญในการไขวิกฤตพลังงานโลกปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้าและเปลี่ยนดุลอำนาจทางเศรษฐกิจติดตามได้ในออสเตรเลียพบไนโอเบียมแร่พลิกโลกที่เวสต์อารุนตาจังหวัดไอรีลอนในพื้นที่ห่างไกลทางตอนกลางของประเทศออสเตรเลียพื้นที่ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรนอกจากฝุ่นทรายแต่สำหรับนักธรณีวิทยาแล้วที่นี่คือขุมทรัพย์ที่ยังไม่มีใครเปิดเผยเมื่อไม่นานมานี้ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคอร์ตินและมหาวิทยาลัยเกิร์ติงเกิลได้ทำการตรวจสอบตัวอย่างหินจากแกนเจาะลึกลงไปใต้ดินและสิ่งที่พวกเขาพบคือหินอัคคนีชนิดพิเศษที่เรียกว่าคาร์บอนาไทต์เพื่อทำความรู้จักกับคาร์บอนาไทต์เราไปดูกันที่ภูเขาไฟโอดอยโยเลงไกในแทนซาเนียที่นี่คือภูเขาแห่งเดียวในโลกที่พ่นลาวาชนิดคาร์บอนาไทต์ออกมาในปัจจุบันลาวาของมันไม่ได้เป็นสีแดงฉานเหมือนกับภูเขาไฟทั่วไปแต่เป็นสีดำเหมือนกับน้ำมันเครื่องและมีความร้อนต่ำกว่าลาวาทั่วไปมากที่สำคัญคือเมื่อลาวานี้เย็นตัวลงและโดนความชื้นมันจะเปลี่ยนเป็นสีขาวภายในไม่กี่ชั่วโมงจนดูเหมือนหิมะปกคลุมยอดเขาทั้งที่เป็นภูเขาไฟคาร์บอนาไทต์ไม่ใช่หินธรรมดาครับแต่มันเป็นหินที่มีองค์ประกอบทางคาร์บอเนตมากกว่า 50% ซึ่งแตกต่างจากหินภูเขาไฟทั่วไปที่เราคุ้นเคยหินเหล่านี้ทำหน้าที่เสมือนตู้นิรภัยธรรมชาติที่เก็บรักษาแร่ธาตุหายากและบางแห่งก็มีโลหะสำคัญอย่างไนโอเบียมเอาไว้การค้นพบของโครงการลูนิในพื้นที่นี้วงการธรณีวิทยายกย่องว่าอาจจะเป็นการค้นพบแหล่งไนโอเบียมที่สำคัญที่สุดในรอบกว่า70ปีของโลกก่อนที่โลกจะตกลงใช้ชื่อไนโอเบียมในปี 1950 ธาตุนี้เคยมีชื่อเดิมว่าโคลัมเบียมมาก่อนครับโดยตั้งชื่อตามโคลัมเบียเพราะถูกค้นพบครั้งแรกจากตัวอย่างแร่ที่ส่งมาจากสหรัฐทุกวันนี้ในวงการวิศวกรรมโลหะของสหรัฐบางกลุ่มยังคงเรียกมันว่าโคลัมเบียมจึงถือเป็นธาตุที่มี2ชื่อในประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เพื่อให้เข้าใจถึงความล้ำค่าของหินก้อนนี้เราต้องย้อนเวลากลับไปไกลกว่ายุคไดโนเสาร์ย้อนไปถึงยุคโทนเนียนหรือประมาณ830ล้านปีก่อนในเวลานั้นแผ่นดินทั้งหมดบนโลกไม่ได้แยกเป็นทวีปอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันแต่รวมตัวกันเป็นมหาทวีปขนาดยักษ์ที่มีชื่อว่าโรดิเนียณช่วงเวลานั้นเกิดเหตุการณ์ธรณีแปรสันฐานครั้งมโหฬารเปลือกโลกถูกดึงรั้งจนเกิดการฉีกตัวหรือที่เรียกว่า rifting แรงดึงมหาศาลนี้ทำให้เกิดรอยแยกขนาดใหญ่ที่เปิดทางให้แมกมาหรือหินหลอมเหลวที่อุดมไปด้วยก๊าซและแร่ธาตุพุ่งทะยานขึ้นมาจากชั้นเนื้อโลกที่อยู่ลึกลงไปกระบวนการนี้เปรียบเสมือนลิฟต์ธรรมชาติที่ขนส่งแร่ธาตุอย่างไพโรคลอร์และโคลัมไบต์ซึ่งเป็นแร่หลักที่ให้ธาตุไนโอเบียมจากโรงงานใต้พิภพได้ถูกส่งขึ้นมาบนผิวโลกคาร์บอนาไทต์ที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบคือหลักฐานทางวัตถุที่ยืนยันถึงช่วงเวลาแห่งการแตกดับของมหาทวีปโรดิเนียและเป็นจุดกำเนิดของแหล่งแร่ไนโอเบียมที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลกความน่าเชื่อถือของเรื่องราวนี้ไม่ได้มาจากการคาดเดาแต่มาจากการพิสูจน์ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำนักวิจัยใช้เทคนิคที่เรียกว่า geochronology หรือการหาอายุทางธรณีวิทยาโดยมุ่งเน้นไปที่การวิเคราะห์ผลึกแร่ขนาดเล็กจิ๋วอย่างเพทายและอะพาไทต์ที่ฝังตัวอยู่ในหินคาร์บอนาไทต์ผลึกแร่เหล่านี้เปรียบเสมือนนาฬิกาจักรวาลที่เก็บรักษาข้อมูลไอโซโทปของยูเรเนียมและตะกั่วเอาไว้เมื่อนักวิทยาศาสตร์ใช้เลเซอร์ยิงไปที่ผลึกเหล่านี้และวิเคราะห์สัดส่วนของธาตุพวกเขาสามารถระบุอายุที่แน่นอนของเหตุการณ์ระเบิดของแมกมาได้ว่าเกิดขึ้นในช่วง830ถึง800ล้านปีก่อนนอกจากนี้การวิเคราะห์โครงสร้างภายในของผลึกยังเผยให้เห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงสภาพจากของเหลวร้อนระอุซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญที่ทำให้แร่ไนโอเบียมมีความเข้มข้นสูงมากจนคุ้มค่าต่อการทำเหมืองในปัจจุบันและนี่คือหนึ่งข้อมูลที่ยืนยันว่าการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกในอดีตคือกุญแจสำคัญของการสะสมตัวของแร่
ปัจจุบันทำไมเราต้องตื่นเต้นกับหินพันล้านปีก้อนนี้คำตอบอยู่ที่ความเสี่ยงของโลกเราในขณะนี้ไนโอเบียมถูกจัดให้เป็นแร่ธาตุวิกฤตโดยรัฐบาลหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปและออสเตรเลียเพราะมันมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงแต่กลับมีห่วงโซ่อุปทานที่เปราะบางมากปัจจุบันกว่า 90% ของไนโอเบียมที่ใช้กันทั้งโลกมาจากเหมืองเพียงแห่งเดียวในเมืองอารักขาประเทศบราซิลหากเกิดวิกฤตการเมืองหรือภัยธรรมชาติที่นั่นอุตสาหกรรมไฮเทคทั่วโลกอาจหยุดชะงักได้ทันทีการค้นพบแหล่งแร่ใหม่ในโครงการลูนิที่ออสเตรเลียซึ่งประเมินว่ามีทรัพยากรแร่สูงถึง200ล้านตันจึงเป็นข่าวดีทางธุรกิจและเป็นทางออกเชิงยุทธศาสตร์ที่จะช่วยกระจายความเสี่ยงสร้างความมั่นคงและลดการผูกขาดในตลาดโลกเปลี่ยนดุลอำนาจของทรัพยากรโลกไนโอเบียมคือโลหะทรานซิชันสีเทาที่มีคุณสมบัติพิเศษดุจเวทมนต์มันมีความสามารถในการทนความร้อนสูงทนต่อการกัดกร่อนและนำไฟฟ้าได้ดีเยี่ยมแต่บทบาทที่ทำให้มันเป็นพระเอกในอุตสาหกรรมคือการเป็นวิตามินของเหล็กเพียงแค่เติมไนโอเบียมลงไปในเหล็กกล้าเพียงเล็กน้อยประมาณ 0.02% ก็สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเหล็กได้เป็นทวีคูณซึ่งเราเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนได้จากสะพานเอเรซุนที่เชื่อมระหว่างเดนมาร์กและสวีเดนการใช้เหล็กผสมไนโอเบียมช่วยลดน้ำหนักของโครงสร้างสะพานลงได้ถึง 15,000 ตันและประหยัดงบประมาณไปได้กว่า$25 ล้านสหรัฐโดยมีคำเปรียบเปรยว่าไนโอเบียมคือการลงทุน$9ที่คุ้มค่าที่สุดในรถยนต์1คันเพราะการเติมไนโอเบียมมูลค่าเพียงประมาณ$300หรือ$9สหรัฐลงไปในโครงสร้างรถยนต์ขนาดกลางจะช่วยลดน้ำหนักรถลงไปได้ถึง100กิโลกรัมเมื่อเทียบกับการใช้เหล็กเกรดธรรมดาซึ่งช่วยประหยัดพลังงานและลดโลกร้อนได้มหาศาลตลอดอายุการใช้งานไม่ใช่แค่บนพื้นโลกแต่ในอวกาศไนโอเบียมอัลลอยหรือ C103 ถูกใช้สร้างกรวยท่อไอพ่นของจรวดที่ต้องทนความร้อนมหาศาลหรือแม้แต่ในห้องปฏิบัติการฟิสิกส์อนุภาคที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเซิร์นแม่เหล็กตัวนำยิ่งยวดที่ทำจากไนโอเบียมไทเทเนียมก็เป็นหัวใจสำคัญในการเร่งอนุภาคเพื่อไขความลับของจักรวาลแต่บทบาทของไนโอเบียมไม่ได้หยุดอยู่แค่โครงสร้างพื้นฐานมันกำลังก้าวเข้าสู่ใจกลางของการปฏิวัติพลังงานสะอาดนั่นคือรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ปัญหาใหญ่ที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันนั้นคือระยะเวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ที่นานและความกังวลเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมสภาพเทคโนโลยีใหม่ที่กำลังเป็นจริงแล้วในวันนี้คือแบตเตอรี่ชนิดไนโอเบียมไทเทเนียมออกไซด์หรือ NTO แบตเตอรี่ชนิดนี้สามารถชาร์จพลังงานได้ถึง 80% ในเวลาเพียง10นาทีเทียบเท่ากับการแวะเติมน้ำมันและจิบกาแฟสักแก้วยิ่งไปกว่านั้นในขณะที่แบตเตอรี่ทั่วไปอาจเสื่อมสภาพหลังการชาร์จ 1,000 ครั้งแบตเตอรี่ไนโอเบียมนี้มีอายุการใช้งานยาวนานถึง 15,000 รอบซึ่งหมายความว่ามันอาจมีอายุยืนยาวกว่าตัวรถเสียอีกนอกจากนี้ยังปลอดภัยกว่าเพราะโครงสร้างโมเลกุลที่เปิดกว้างช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรล่าสุดได้มีการนำไปทดสอบวิ่งจริงแล้วในรถบัสไฟฟ้าต้นแบบที่บราซิลการค้นพบแหล่งแร่ในออสเตรเลียจึงเป็นการเติมเชื้อไฟให้กับนวัตกรรมนี้เพื่อให้รถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นทางเลือกที่สะดวกสบายและยั่งยืนสำหรับทุกคนนี่คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนครับว่าการศึกษาทำความเข้าใจโลกในอดีตไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่เป็นรากฐานสำคัญในการสร้างอนาคตการค้นพบในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่ความสำเร็จของนักธรณีวิทยาแต่เป็นชัยชนะของมนุษยชาติในการแสวงหาทรัพยากรเพื่อความยั่งยืนและเตือนใจให้เรารู้ว่าใต้เท้าของเรานั้นยังมีความลับอีกมากมายที่รอคอยให้เราค้นพบเพื่อไขกุญแจสู่โลกอนาคตที่ดีกว่าเดิมCBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ